นี่มันไม่แรกเอาละ บอกด้วย คุณฟอนเขาไม่กล้าโดดน้ำครับ ผมเลยต้องทำแบบนี้ เฮ้ย โอ้ยไรวะ ยังไม่ทันทีมเลย ตกใจ ตกใจโดนก่อนตกใจโดนก่อน พี่ซ้อนหนอนทะเลโผล่ ไม่เป็นไร เยี่ยมมาก